ไฮสายเที่ยวเซไฮค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการเซไฮสายเที่ยวรายการที่จะพาทุกคนเพลิดเพลินไปกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกสำหรับในวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความสวยงามของทะเลสาบสุริยันจันทราอันเรื่องชื่อของไต้หวันกันจะสวยแค่ไหนตามไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะแค่ชื่อขึ้นมาก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าความสวยก็ไม่แพ้กันแน่นอนค่ะกับซันมูนเลคหรือทะเลสาบสุริยันจันทราที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาของเทือกเขาไต้หวันรายล้อมไปด้วยภูเขาต้นไม้และก็หมู่บ้านชนบทมีเส้นทางเดินเท้าได้รับการขนานนามให้เป็น1 ใน 13 พื้นที่ที่สวยที่สุดในไต้หวันเลยทีเดียวค่ะและที่นี่ยังเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วยนะคะในสมัยก่อนบริเวณรอบๆจะมีวัดเล็กๆอยู่มากมายแต่หลังจากที่มีการเพิ่มระดับของน้ำในเขื่อนจึงเป็นสาเหตุทำให้วัดเล็กๆนะคะในบริเวณแถบนั้นสูญหายไปจึงได้มีการสร้างวัดเหวินหวูขึ้นมาซึ่งเป็นวัดที่สำคัญประจำทะเลสาบแห่งนี้นั่นเองค่ะนอกจากการเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์วัดและเจดีย์ต่างๆแล้วยังมีซันมูนเลคโรปเวย์เป็นกระเช้าเคเบิลที่สามารถเคลื่อนที่ระหว่างทะเลสาบ FACV และซันมูนเลคให้เราได้ไปชมความสวยงามแบบตระการตาเต็มอิ่มจุใจจากมุมสูงๆวิวสวยๆแบบนี้ขอแนะนำว่าต้องพักสักคืน2 คืนให้ได้เก็บความทรงจำครั้งนี้ให้ชื่นใจกันไปเลยค่ะครั้งหน้าเราจะไปเซไฮที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะกับรายการเซไฮสายเที่ยวรายการที่จะนำสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากเป็นประจำทุกวันศุกร์และเสาร์เวลาเที่ยงตรงได้ทาง Facebook Fanpage tourexpresscenter.com และอย่าลืมกด Subscribe Channel ของ tourexpresscenter.com กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับสาระดีๆที่จะหยิบยกมาเสิร์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ